ครับผมตอนนี้นะครับเนาะมันที่มีพายุเข้าอะไรนะพายุคันกีแม่อะไรเนี่ยนะครับเนาะก็ถ้าเกิดอาหารทะเลจะแพงนะครับก็ต้องช่วยกันกินนะครับเนาะครับผมช่วยกันอุดหนุนชาวประมงเพราะเขาเดินทางด้วยความเสี่ยงออกทะเลกันไปนะครับนะอาหารทะเลแพงก็ต้องช่วยกันกินนะครับเนาะช่วยเหลือชาวประมงเพราะตอนนี้พายุเข้าเขาก็จะออกทำมาหากินยากนะครับออกทะเลไม่ได้นะครับเนาะไอ้ที่เขาออกกันมาแล้วก็ยังไงช่วยกันซื้อนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากพายุตัวนี้นะครับนะสู้ๆไปด้วยกันนะครับเนาะ